ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับ1ชั่วโมงก่อนนอนสวัสดีครับพบกับผมดร.หนุ่ย Strategic Man นะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อนะตามที่บอกไปสักครู่นะฮะก็คือชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับ1ชั่วโมงก่อนนอนนะฮะที่มาที่ไปของคลิปในวันนี้ก็เกิดขึ้นจากว่าเมื่อประมาณสักสัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำคลิปสั้นขึ้นมาคลิปหนึ่งนะฮะซึ่งก็มีชื่อเดียวกับที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยนะฮะก็มีเพื่อนๆนะฮะติดตามกันยอดวิวก็แตะหลักแสนนะครับคราวนี้ก็มีคอมเมนต์มากมายเลยบอกว่าทำไมมันสั้นเกินไปหรือเปล่ายังฟังแล้วยังไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่เลยว่าทำไม1 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยมันถึงมีผลต่อชีวิตมากมายอะไรอย่างนั้นนะครับวันนี้ก็จะเป็นการแถลงนะมาตอบคำถามแบบยาวๆนะก็ขอให้เพื่อนๆฟังให้จบแล้วมันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะสิ่งแรกที่ผมจะต้องพูดก่อนเพื่อเป็นการปูพื้นฐานนะทุกท่านนะหรือว่าท่านที่รู้อยู่แล้วก็อาจจะฟังซ้ำเป็นการติวเข้มอะไรประมาณนั้นนะฮะนั่นก็คือเรื่องแรกที่ผมจะพูดก็คือผลลัพธ์ในชีวิตกับพฤติกรรมในชีวิตครับคือผลลัพธ์ในชีวิตของเราเนี่ยนะฮะคือผลลัพธ์ในชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมครับพฤติกรรมที่เราทำทุกวันเนี่ยนะฮะคราวนี้พฤติกรรมเนี่ยมันก็แบ่งใหญ่ๆแบ่งได้ออกเป็น2รูปแบบครับรูปแบบแรกก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากจิตสำนึกครับคือเป็นพฤติกรรมที่เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยมันควรจะทำดีหรือไม่ทำดีอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็คือเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากจิตสำนึกนะฮะคือต้องคิดก่อนนะฮะแต่มันจะมีพฤติกรรมอีกอันหนึ่งก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกนะหรือที่เรารู้จักกันก็คือนิสัยนั่นเองคือไอ้พฤติกรรมที่เกิดจากนิสัยเนี่ยมันไม่ต้องคิดครับนะคือมันทำโดยอัตโนมัติเลยนะฮะโดยที่เราคือทำจนที่เขาบอกว่าทำจนเคยชินเป็นนิสัยอ่ะนะเราก็ไม่ต้องคิดเพราะว่ามันผ่านการปลูกฝังถูกโปรแกรมมานานแล้วจนเป็นอัตโนมัติเลยนะครับนี่ก็คือรูปแบบของพฤติกรรม2รูปแบบนะฮะที่มีผลต่อผลลัพธ์ในชีวิตของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีหรือผลลัพธ์ที่ไม่ดีก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรม2อันนี้เท่านั้นคราวนี้สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพฤติกรรมที่มีผลต่อชีวิตเราเนี่ยนะ90-97% คือพฤติกรรมนะที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกหรือว่านิสัยนะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราเนี่ยผลลัพธ์ในชีวิตของเราเนี่ยกว่า 90-97% เนี่ยเกิดขึ้นจากพฤติกรรมในส่วนนี้ครับก็คือพฤติกรรมที่เรียกว่านิสัยนั่นเองนะส่วนผลลัพธ์อีก 3% ถึง10% เนี่ยเกิดขึ้นจากพฤติกรรมที่เป็นพฤติกรรมจากจิตสำนึกนะท่านเห็นอะไรไหมฮะว่าชีวิตคนเราเนี่ยจะดีไม่ดีจะเป็นยังไงทิศทางเป็นยังไงเนี่ยสิ่งที่มีผลมากที่สุดก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกหรือว่านิสัยนั่นเองสิ่งที่2ที่ผมต้องเล่าให้ท่านฟังนะก่อนที่จะเข้าสู่การตอบคำถามก็คือนิสัยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอย่างไงนะฮะผมจะขออธิบายอย่างนี้ฮะคือผลลัพธ์ในชีวิตของเราเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราใช่ไหมฮะก็คือพฤติกรรมนั่นเองหรือว่าแอคชั่นคราวนี้ไอ้แอคชั่นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่เรามีอารมณ์มีความรู้สึกมีอะไรยังไงที่เราตัดสินใจที่จะทำสิ่งนั้นนะคราวนี้การที่เรามีความรู้สึกมีเหตุผลที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยเราคิดยังไงเรามี mindset ยังไงนะฮะคราวนี้ไอ้ mindset หรือความรู้สึกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากชุดความคิดหรือว่าสิ่งที่ถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนะท่านเห็นอะไรไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือเราโปรแกรมอะไรลงไปในจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับนี่คือความสัมพันธ์นะระหว่างผลลัพธ์ในชีวิตกับสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนะผมขอทบทวนอีกทีนะเพื่อท่านจะได้เห็นภาพนะก็คือสิ่งที่เราปลูกฝังไว้ในจิตใต้สำนึกเนี่ยตั้งแต่เรารับรู้ในช่วงเด็กๆเป็นทารกเลยนะจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเรารับรู้อะไรมามากมายจนเกิดเป็นสิ่งที่ถูกปลูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนะเสร็จแล้วมันก็จะนำไปสู่ความรู้สึกนะจากความรู้สึกก็จะนำไปสู่การที่ตัดสินใจยังไงนะฮะแล้วก็นำมาสู่ผลลัพธ์ของชีวิตท่านเห็นไหมฮะว่าเนี่ยแหละจิตสำนึกจิตใต้สำนึกกับผลลัพธ์เนี่ยซึ่งมัน
เป็นสมการที่เกี่ยวข้องกันอย่างมีเหตุมีผลนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังบอกนี่คืออะไรผมกำลังบอกว่าตั้งแต่เราเป็นทารกเลยนะฮะเราอูแวออกมาเนี่ยประสาทสัมผัสเราเริ่มทำงานนะฮะเราเริ่มรับรู้อะไรต่างๆแล้วนะผ่านโสตประสาททั้ง5นะฮะแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยที่เราเป็นเด็กทารกเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะกรองอะไรได้นะคือเรารับอะไรมาเนี่ยมันจะถูกเข้ามาในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันการโปรแกรมจิตใต้สำนึกมันเริ่มตั้งแต่จุดนั้นเลยแต่พอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยสมองเราเริ่มพัฒนาขึ้นนะฮะเราเริ่มที่จะเรียนรู้ว่าควรจะรับรู้อะไรอันไหนดีอันไหนไม่ดีเนี่ยก็จะเริ่มกรองได้คราวนี้การที่เราจะกรองสิ่งที่ได้ถูกต้องหรือว่าอะไรก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูขึ้นอยู่กับการบ่มเพาะนะเพราะฉะนั้นคนเราถึงแตกต่างกันเพราะว่าถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะก็เลยทำให้สิ่งที่อยู่ในจิตใจเนี่ยสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับท่านฟังผมไป2อย่างแล้วก็คือผลลัพธ์แล้วก็พฤติกรรมแล้วก็นิสัยเกิดขึ้นมายังไงนะฮะจะมาสู่สิ่งที่จะตอบคำถามในคลิปนี้ว่าทำไม1 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยมันถึงสำคัญต่อชีวิตเราเป็นอย่างยิ่งนะฮะคือตอนที่เราก่อนนอนเนี่ยนะครับจิตสำนึกเราจะเริ่มทำงานน้อยลงขอให้ท่านนึกภาพตอนที่ท่านกำลังสลึมสลือนะตอนนั้นจิตสำนึกท่านจะเริ่มทำงานน้อยลงแล้วนะพอจิตสำนึกเริ่มทำงานน้อยลงจิตใต้สำนึกจะเริ่มทำงานได้มากขึ้นนะเพราะว่ามันทำงานเป็นอิสระจากเรานะฮะก็คือช่วงที่เรากำลังก่อนนอนเนี่ยนะครับเขาเรียกช่วงนี้ว่า Alpha State นะครับซึ่งตามหลักการในการทั้งเรื่องการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเนี่ยช่วง Alpha เนี่ยหรือว่าช่วงที่เรากำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นหรือว่าช่วงที่ก่อนนอนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราสลึมสลือนะเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกไม่มีอะไรมาขัดขวางที่จะรับรู้แล้วเพราะฉะนั้นท่านฟังแล้วท่านนึกภาพออกไหมว่านี่แหละมันคือคีย์มันคือว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงเราจะปลูกฝังอะไรลงไปในจิตใต้สำนึกซึ่งมันมีผลต่อพฤติกรรมแล้วก็มีผลต่อผลลัพธ์ในชีวิตเราถึง 90-97% เนี่ยนะในช่วงก่อนนอนนะมันคือช่วงที่เราจะปลูกฝังสิ่งที่เราต้องการได้ดีที่สุดมันจึงกลายเป็นสาเหตุว่าเฮ้ยทำไม1 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าท่านเหมือนท่านโปรแกรมสิ่งดีๆเข้าไปโปรแกรมสิ่งดีๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วท่านก็จะมีความคิดดีๆพฤติกรรมดีๆผลลัพธ์ในชีวิตที่ดีๆท่านนึกภาพออกแล้วยังฮะเนี่ยคือสิ่งที่ผมกำลังพยายามอธิบายนะครับก็คือช่วงอัลฟาอัลฟาสเตทนะครับซึ่งเป็นช่วงที่1 ชั่วโมงก่อนที่เราจะนอนเนี่ยเป็นช่วงที่เราจิตสำนึกทำงานน้อยลงเขาบอกว่าไอ้ตัวอัลฟาเนี่ยนะมันก็คือเป็นช่วงที่ผ่อนคลายนะครับนะจิตจะมีก็เรียกว่าจิตจะมีสภาวะจิตที่สงบและมีสมาธิแล้วก็มีความถี่ของสมองเนี่ยนะฮะความถี่ของคลื่นไฟฟ้าในสมองประมาณ 8-12 เฮิร์ตซ์นะฮะเป็นช่วงที่สมองจิตคือช่วงที่จิตใต้สำนึกเนี่ยจะเริ่มรับรู้อะไรสามารถคือพูดง่ายให้เรานึกถึงโทรศัพท์มือถือคือเป็นช่วงที่เหมาะกับการที่จะ install ลงไปในจิตใต้สำนึกนะเพราะนั้นเรานึกถึงสิ่งไม่ดีมันก็จะ install สิ่งไม่ดีลงไปนะเรานึกถึงสิ่งดีๆที่มันจะเกื้อกูลต่อพฤติกรรมที่จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดผลลัพธ์ดีๆนะท่านเข้าใจยังฮะว่ามันสำคัญยังไงคราวนี้มาดูลักษณะสำคัญของไอสภาวะที่เรียกว่าอัลฟานะอัลฟาคือไอช่วงที่จิตสำนึกทำงานน้อยลงหรือบางครั้งก่อนที่เราจะหลับเนี่ยเราเคลิ้มเนี่ยจิตสำนึกไม่ทำงานเลยนะเราเหมือนว่าเราไม่ได้ยินไม่ได้เห็นเลยนะแต่จริงๆประสาททุกอย่างมารับรู้แล้วมันก็จะช็อตคัทเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกเลยนะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับคราวนี้อัลฟาสเตทมันมีลักษณะสำคัญยังไงบ้างก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่การรับรู้ที่ผ่อนคลายครับนะฮะความเครียดที่ลดลงนะความคิดสร้างสรรค์และการวิธีจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆมันจะผุดขึ้นมาในช่วงนี้นะครับนี่ก็คือสภาวะของอัลฟานะฮะซึ่งเนี่ยแหละคือพูดง่ายผมตอกย้ำอีกทีว่า1 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยมันทำให้มันจิตใจเราเนี่ยสภาวะจิตเราอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าอัลฟา
เพราะฉะนั้นมันจึงสำคัญต่อชีวิตเรามากมันสำคัญต่อการที่ช่วงนั้นเราจะเลือกเอาอะไรที่จะใส่เข้าไปในจิตใต้สำนึกผมยังจำได้สมัยช่วงที่ยังเป็นเด็กๆเนี่ยนะแม่บอกทุกคืนเลยบอกว่าให้สวดมนต์ก่อนนอนนะตอนนั้นก็ไม่เข้าใจหรอกนะผมก็คิดว่าแม่ก็คงไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คนโบราณเขาเข้าใจอะว่าช่วงก่อนนอนเป็นช่วงที่เราควรจะใส่อะไรดีๆเข้าไปในจิตใจนะฮะก็คือผมเป็นชาวพุทธเนี่ยผมก็ถูกสอนให้ต้องสวดมนต์ก่อนนอนนะนี่แหละคือเป็นสิ่งที่มีมาแต่โบราณแล้วเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะ1 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยนะฮะที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะเพื่อเป็นการตอบคำถามหลายๆท่านที่ต่อว่าผมด้วยว่าทำไมพูดวนไปวนมาในคลิปสั้นนะก็มาอธิบายในคลิปยาววันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะตอบคำถามเพื่อนๆได้ว่าไอ้1 ชั่วโมงก่อนนอนนะช่วงที่เราก่อนนอนเนี่ยมันสำคัญต่อชีวิตของเรายังไงนะฮะท่านลองคิดดูว่าถ้าเกิดทุกวันเนี่ยนะท่านก่อนนอนท่านนึกถึงแต่สิ่งดีๆนะคิดแต่สิ่งดีๆนะชีวิตท่านก็จะดีนะเพราะว่าท่านใส่สิ่งดีๆเข้าไปในจิตสำนึกแล้วมันก็จะมามีผลต่อพฤติกรรมมีนิสัยดีๆมีนิสัยที่เกื้อกูลต่อการบรรลุเป้าหมายนะอยากจะบรรลุความสำเร็จอะไรก็ให้นึกตอนก่อนนอนเนี่ยแหละมันจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของท่านเพราะจิตใต้สำนึกท่านเนี่ยมันเปรียบเหมือนซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ครับมันเหมือนควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่พอเราใส่อะไรไปเนี่ยมันก็จะโปรเซสแต่ถ้าเกิดเราไม่โปรแกรมสิ่งดีๆนะมันก็จะไปคิดอะไรที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ตัวเราเนี่ยเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรดีไม่ดีเขามีหน้าที่รับแล้วก็ไปโปรเซสเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องโปรแกรมสิ่งดีๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกโดยเฉพาะตอนก่อนนอนเนี่ยแหละคือหัวใจสำคัญนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ1 ชั่วโมงก่อนนอนชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับ1 ชั่วโมงก่อนนอนก็คิดว่าคงจะเล่าให้ท่านฟังประมาณนี้นะครับก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะฮะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะถ้าเกิดว่าเมตตาดร.หนุ่ยก็กดสนับสนุนให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะดีไม่ดียังไงก็ติชมกันด้วยเพราะว่าเริ่มทำคลิปลักษณะนี้เป็นครั้งแรกนะฮะก็พูดแบบบายฮาร์ดเลยนะฮะก็ขอลาไปก่อนนะแล้วก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะฮะแล้วอย่าลืมนะฮะก่อนนอนคืนนี้นึกถึงสิ่งดีๆนะแล้วชีวิตท่านจะดีนะครับโอเคครับสวัสดีครับ